เจ๊ยาจะพาทุกคนมายืดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยง่ายและผ่อนคลายมากของดีนะคะไม่พูดเยอะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจ๊ยาจะพาทุกคนมายืดผ่อนคลายความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรืออ่อนล้าจากการทำงานมาทั้งวันท่าพวกนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยเหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะเพราะว่ามันง่ายและผ่อนคลายมากของดีนะคะไม่พูดเยอะ เจ็บคองั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าเราจะนอนหงายอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสบายหายใจเข้าปอดลึกๆหายใจออกยาวๆพับเข่าทั้งสองข้างขึ้นกอดไว้เราจะค้างท่านี้ไว้40 วิเราอาจจะผายลมออกมาเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าโยคะท่ากอดเข่าขับลมนี้จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังกระชับหน้าท้องช่วยในระบบย่อยอาหารโดยการขับลมนอกจากนั้นแล้วยังช่วยสร้างหรือกระชับกล้ามเนื้อขาและแขนอีกด้วยกางแขนทั้งสองข้างให้ได้ระดับไหล่แล้วเอนเข่าทั้งสองข้างไปทางซ้ายหันศีรษะมาทางขวาเราจะยืดลำตัวค้างท่านี้ไว้40 วิเริ่มค่ะท่าสปายทวิสต์หรือท่าบิดตัวนี้นะคะจะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของหลังช่วงล่างช่วยกระตุ้นสารหล่อลื่นข้อต่อกระดูกสันหลังและยังนวดอวัยวะภายในช่องท้องขับสารพิษในร่างกายกระตุ้นระบบหมุนเวียนโลหิตดีต่อระบบย่อยอาหารอีกด้วยเปลี่ยนข้างค่ะยกเข่ากลับมาเอนเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านขวาของลำตัวหันศีรษะไปทางด้านซ้ายเราจะค้างไว้40 วิเช่นกันเริ่มค่ะต่อไปเราจะยกเข่าทั้งสองข้างมาไว้ที่ระดับอกแล้วใช้มือทั้งสองข้างจับที่กลางฝ่าเท้าค้างไว้30 วิท่า Happy Baby หรือท่าเด็กร่าเริงจะช่วยเปิดสะโพกยืดขาหนีบน่องด้านในและหลังช่วงล่างช่วยยืดและผ่อนคลายกระดูกสันหลังบรรเทาอาการปวดเมื่อยหลังคลายความตึงเครียดและยังทำให้หลับสบายได้อีกด้วยต่อไปเราจะเอาปลายเท้าซ้ายมาไขว้ที่ใต้น่องขาขวานะคะ
ค้างไว้30 วิเราจะกอดเข่าหรือจะกอดใต้เข่าก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยถ้า Recline Pigeon หรือนกพิราบเอนกายนี้จะช่วยเปิดสะโพกเปิดหัวไหล่ยืดต้นขาหน้าท้องหน้าอกไหล่และลำคอช่วยกระตุ้นอวัยวะภายในช่องท้องนอกจากนี้ยังคลายความตึงของสะโพกและแผ่นหลังช่วงล่างทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้อีกด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองยืดขาขวากันเหยียดขาให้ตรงเท่าที่เราจะทำได้ถ้าพอใจแล้วเราจะมาเปลี่ยนข้างกันบ้างขาขวาสอดไปใต้น่องซ้ายค้างไว้30 วิถ้าเรารู้สึกว่ามีขาข้างใดข้างหนึ่งตึงกว่าอีกข้างเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าต้นขาข้างไหนที่เราไม่ค่อยใช้ไม่ถนัดก็จะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่าทำให้รู้สึกตึงกว่าเท่านั้นเองดึงขากลับมาที่เดิมเราจะแยกเข่าออกจากกันให้กว้างที่สุดปลายเท้าประกบกันไว้วางไว้ใต้สะโพกผ่อนคลายสบายๆค่ะเราจะค้างท่านี้ไว้40 วิเริ่มท่า Recline Butterfly หรือท่าผีเสื้อเอนกายนี้จะช่วยกระตุ้นอวัยวะภายในช่องท้องเช่นรังไข่ต่อมลูกหมากกระเพาะปัสสาวะและไตช่วยกระตุ้นหัวใจและช่วยเพิ่มการไหลเวียนทั่วไปช่วยเปิดสะโพกยืดหน้าขาและหัวเข่านอกจากนี้ยังช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดทำให้การหายใจดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเราจะแยกเท้าออกจากกันระยะห่างเท่าไหร่นะคะยกสะโพกขึ้นเราจะค้างไว้40 วิเริ่มท่านี้นะคะเรียกว่าท่าครึ่งสะพานการยืดในท่านี้จะช่วยยืดหน้าอกลำคอและกระดูกสันหลังจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหลังกระชับสะโพกและกล้ามเนื้อขามีส่วนช่วยในระบบการไหลเวียนโลหิตและยังบรรเทาอาการปวดหลังได้ดีอีกด้วยวางสะโพกลงค่ะถ้าใครอยากพักก่อนก็ได้นะคะท่านี้พลิกตัวมาทางด้านซ้ายและนอนคว่ำนะคะเราจะพับเข่าและแยกขาออกไปทางข้างลำตัวให้กว้างที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค้างไว้40 วิเริ่มค่ะการยืดในท่ากบจะช่วยเปิดสะโพกข้อต่อบรรเทาอาการปวดหัวเข่าเสริมสร้างบุคลิกภาพและยังช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารการไหลเวียนโลหิตและบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้อีกด้วยชันเข่าขึ้นค่ะเราจะนั่งบนส้นเท้าแล้วค่อยๆหมอบลงหลังตรงนะคะยืดแขนไปข้างหน้าหรือจะเอามาวางไว้ข้างลำตัวอย่างนี้ก็ได้ค้างไว้30 วิเริ่มโยคะท่าเด็กหมอบนี้จะช่วยในการคลายเครียดและบรรเทาอาการปวดเมื่อยดีสำหรับการย่อยอาหารและช่วยเปิดสะโพกยืดกล้ามเนื้อน่องและข้อเท้านอกจากนี้ยังช่วยในการฝึก
การหายใจของเราให้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปเราจะนั่งในท่าขัดสมาธิแบบหลวมๆนะคะวางแขนไว้บนตักแบมือนิ้วชี้ประกบกับนิ้วหัวแม่มือหลับตาเราจะนั่งสมาธิสั้นๆหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดหายใจออกยาวๆเราจะทำจิตใจให้สงบให้เรารู้สึกกตัญญูต่อสิ่งดีๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีบริวารญาติมิตรที่ดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังงานด้านบวกที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลและจักรวาลจะสะท้อนพลังงานเหล่านี้กลับมาที่เราเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่ายังคงหลับตาอยู่เราจะเอนศีรษะไปทางด้านขวาอย่างช้าๆเอนศีรษะไปทางด้านซ้ายบ้างเอนศีรษะไปทางด้านขวาอีกรอบเอนศีรษะกลับไปทางด้านซ้ายครั้งสุดท้ายดึงศีรษะกลับมาเราจะเอนศีรษะไปทางด้านหลังบ้างเอนให้สุดเลยค่ะและดึงศีรษะกลับมาก้มศีรษะลงเอนศีรษะไปทางด้านหลังช้าๆครั้งสุดท้ายและก้มศีรษะมาทางด้านหน้าดึงศีรษะกลับมาที่เดิมและค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ Namaste ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีสุขสดใสสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ